ป่าปลาพิจิตรครับครั้งที่17ครับผมแล้วเราจะมีทีมนักตกปลาเป็นคนเล็กครับทางด้านนี้แล้วน้องโอ๋ตามมาด้วยแต่เดี๋ยวมองไม่เห็นหน้าชัดมากคือไม่เห็นความหล่อของใบหน้าแล้วก็ตอนนี้ครับโอพิต้นนี่นำทีมแล้วก็นู่นบางโดนหลายยอดสุดยอดในมือแล้วทีมงานครับด้านหลังด้านบนทีมงานอยู่ด้านบนจะดูยากนิดนึงเดี๋ยวไปดูข้างบนไปด้วยบนเลยไม่ได้ระวังตกครับบันไดชั้นนิดนึงครับผมยังนี่ครับแล้วนี่คือต่อไปคนครับน้องโดมครับจำชื่อไม่ได้ครับขอโทษด้วยลองหน้ามายิ้มก่อนทีมงานอีก2คนแต่รู้ทีมเมทชัดๆกำลังเล่นไพ่อยู่เห็นไหมเอาจริงครับบอกว่าพี่นี่เอาจริงแน่นอนนี่ครับรีบไปลงมาครับจะไปแย่งกันไปเข้ามากันโอ้โหออกมาเป็นชุดมากเยอะมากมายสนุกไปเต็มที่ทอดมันใช่ไหมtàu biến vào bò muối đi quaมาเร็วนั่นที่มันพระอาทิตย์ตกเขาเหรอนิโคบาเหรอไม่ใช่แล้วมันจะเห็นตรงไหนมันไม่ใช่แค่นะไปเลยมาลัก
ขึ้นแล้วมั้ยได้เก่งขึ้นแล้วได้ตามเลยครับไปเร็วโยนขึ้นไปเลยเละโดนเละเอาเละโดนเละมันอยู่เละขึ้นมาเลยโดนเม็ดไอ้อยู่นี่มาเละตายยังวะเนี่ยเดี๋ยวต้นมั้ยดีต้นพวกนี้ก็ยังเฮ้ยใช้ตีแล้วย้อนหลังเลยพี่แย่มาหน้าปั๊มเข้ามานู่นจะมาเดี๋ยวไปหน้าเราเรียนหน้ามีแต่ข้าวเห็นไหมสิโอ้ตายคุยกันไม่หนึ่งอ่ะอย่าแอคชั่นดีจังกันเห็นว่าเป็นคันในตำนานวะชมงามเอาคืนแล้วนะนึงนะ คนละดอก เอาคืนแล้วนะตัวที่หลุดเมื่อกี้เอาคืนแล้วนะ คนละดอกคนละดอกเอาคืนเลยนะครับ
เอาอัดต่อเลยอัดต่อเลย เดี๋ยวกลับขึ้นมานี่นี่โค้อีกแล้วนะฮะเอานี่ก็ติดไอ้นี่ก็ติดไอ้นู้นก็ติด3 ตัวไอ้เขี้ยวก็ติด3 รางวัลโอ้3 รางวัลฮะเขาไม่บอกมาทำตำรวจอะไรไปรุ่นเขาอายุแม่ครับคือนักกีฬาคือนักกีฬาทีมไบโอฟิชชิ่งครับเรือพรนำโชค 3 ด้วยน้ำหนัก 12.02 กิโลกรัมเชิญครับ ปลาช่อนทะเลนะคะน้ำหนักสูงสุด 12.02 กิโลกรัมค่ะเป็นผู้ชนะเลิศในค่ำคืนนี้ค่ะ พูดถึงแกงส้มนะ แกงส้มอร่อยเป็น นี่ถ้าได้สักชามเนาะข้าวสวยร้อนๆโอ้โห ได้ไหมคะกำนันได้เนาะแกงส้มท่านกำนันบอกว่าได้อร่อยนะคะ ครับเราตามไปกันต่อนะครับ ค่ะ ประเภทต่อไปจะเป็นประเภทลาโฉมงามครับ อันนี้ชื่อสวยมากนะคะอยากเห็นตัวจริงเลยนะคะว่า ครับ จะโฉมงามยังไงนะคะขอบคุณท่านกำนันค่ะขอบคุณท่านกำนันนะคะของตำบลปากน้ำที่ให้เกียรติมอบราง